ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วรถไฟมาเป็นตรงไหนวะเนี่ยมีโตโต้ที่ผมก็ไม่รู้จะดูรถไฟสองขบวนอีกขบวนหนึ่งนู่นแหละ3 โมงครึ่งเลยแหละว่ามีเก็บเลยลมไม่ทันส่งตัวมันจ้า50 บาทเดี๋ยวให้มันนอนหน่อยนะนอนไปดูใจดูใจยังดูใจเพื่อนรักยังไม่รู้